การระเหยของมหาสมุทรอย่างฉับพลันจะมีผลกระทบอย่างมากต่อสภาพภูมิอากาศโลกมหาสมุทรมีบทบาทสำคัญในการควบคุมอุณหภูมิของโลกทำหน้าที่เป็นแผงระบายความร้อนและช่วยควบคุมสภาพอากาศของโลกหากไม่มีมหาสมุทรสภาพภูมิอากาศก็จะรุนแรงขึ้นโดยมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นและดิ่งลงสู่ระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนการไม่มีมหาสมุทรจะทำให้รังสีดวงอาทิตย์ให้ความร้อนแก่พื้นผิวโลกโดยตรงส่งผลให้เกิดอุณหภูมิที่แผดเผาในระหว่างวันการขาดไอน้ำในบรรยากาศซึ่งช่วยกักเก็บความร้อนและควบคุมสภาพอากาศก็จะส่งผลให้อุณหภูมิมีความผันผวนอย่างมากเช่นกันความแตกต่างของอุณหภูมิระหว่างกลางวันและกลางคืนจะเด่นชัดมากขึ้นโดยกลางคืนจะหนาวจัดและกลางวันจะร้อนจนทนไม่ไหวอุณหภูมิที่สูงมากอาจส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อระบบนิเวศของโลกสัตว์หลายชนิดไม่สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างฉับพลันซึ่งนำไปสู่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่การสูญเสียพืชพันธุ์และการไม่มีการระเหยของน้ำในมหาสมุทรจะขัดขวางวัฏจักรของน้ำนำไปสู่ความแห้งแล้งอย่างรุนแรงและการแปรสภาพเป็นทะเลทรายผลกระทบต่อสังคมมนุษย์ก็สร้างความเสียหายร้ายแรงเช่นการอุณหภูมิที่สูงมากจะทำให้หลายภูมิภาคไม่สามารถอยู่อาศัยได้นำไปสู่การอพยพครั้งใหญ่และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมการขาดการเข้าถึงน้ำจืดยังถือเป็นความท้าทายที่สำคัญโดยความขัดแย้งเรื่องทรัพยากรน้ำกลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้นนอกจากผลกระทบโดยตรงต่อสภาพอากาศแล้วการระเหยของมหาสมุทรยังส่งผลกระทบแบบต่อเนื่องต่อระบบอื่นๆของโลกอีกด้วยการสูญเสียมหาสมุทรจะขัดขวางวัฏจักรคาร์บอนส่งผลให้คาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและทำให้ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรุนแรงขึ้นอีกการไม่มีมหาสมุทรยังส่งผลต่อสนามแม่เหล็กของโลกซึ่งเกิดจากการเคลื่อนตัวของเหล็กหลอมเหลวในแกนกลางของโลกการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลกอาจส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อระบบการสื่อสารและการนำทางรวมถึงธรณีวิทยาโดยรวมของโลกการระเหยของมหาสมุทรอย่างกระทันหันถือเป็นเหตุการณ์หายนะที่อาจส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลมหาสมุทรเป็นที่อยู่ของสัตว์นานาชนิดที่น่าทึ่งตั้งแต่แพลงตอนจิ๋วไปจนถึงวานขนาดใหญ่และการสูญเสียถิ่นที่อยู่อย่างกระทันหันอาจส่งผลให้สัตว์ทะเลจำนวนนับไม่ถ้วนต้องตายสายพันธุ์แรกที่ได้รับผลกระทบคือสายพันธุ์ที่ปรับตัวให้เข้ากับการอาศัยอยู่ในชั้นพื้นผิวของมหาสมุทรเช่นปลาโลมาและเต่าทะเลสัตว์เหล่านี้จะติดอยู่ในมหาสมุทรที่กำลังหดตัวลงอย่างกระทันหันไม่สามารถถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนขึ้นและไม่เป็นมิตรสัตว์หลายชนิดจะหายใจไม่ออกหรือปรุงอาหารจนตายร่างกายของพวกมันเน่าเปื่อยอยู่บนพื้นทะเลที่เปิดโล่งในขณะที่มหาสมุทรยังคงระเหยต่อไปผลกระทบก็จะขยายไปสู่น้ำลึกส่งผลกระทบต่อสัตว์หลายชนิดเช่นปลาฉลามปลาหมึกและปลาทะเลน้ำลึกสัตว์เหล่านี้จะถูกบังคับให้อพยพไปยังแหล่งที่อยู่อาศัยใหม่หรือเผชิญกับการสูญพันธุ์อย่างไรก็ตามการขาดแหล่งที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมและความรวดเร็วของการเปลี่ยนแปลงจะทำให้สัตว์หลายชนิดไม่สามารถปรับตัวได้ซึ่งนำไปสู่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่การล่มสลายของระบบนิเวศในมหาสมุทรจะส่งผลกระทบกระเพื่อมทั่วทั้งห่วงโซ่อาหารโดยส่งผลได้แรงต่อสังคมมนุษย์ที่ต้องอาศัยมหาสมุทรเป็นอาหารและวิถีชีวิตการสูญเสียสิ่งมีชีวิตในทะเลจะนำไปสู่การล่มสลายของอุตสาหกรรมประมงเชิงพาณิชย์ส่งผลให้ผู้คนหลายล้านคนไม่มีแหล่งรายได้หรืออาหารผลกระทบต่อชุมชนชายฝั่งจะรุนแรงเป็นพิเศษเนื่องจากพวกเขาจะเผชิญกับการสูญเสียวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมและความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมการสูญเสียสิ่งมีชีวิตในทะเลอาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อระบบนิเวศของมหาสมุทรด้วยมหาสมุทรเป็นเครือข่ายชีวิตที่ซับซ้อนโดยแต่ละสายพันธุ์มีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศการกำจัดสิ่งมีชีวิตหลายชนิดอย่างกระทันหันจะทำให้เกิดผลกระทบมากมายนำไปสู่การล่มสลายของระบบนิเวศทั้งหมดและการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพผลที่ตามมาของเหตุการณ์ดังกล่าวจะส่งผลต่อคนรุ่นต่อๆไปเนื่องจากมหาสมุทรต้องใช้เวลาหลายล้านปีกว่าจะฟื้นตัวจากเหตุการณ์ภัยพิบัติดังกล่าวเมื่อมหาสมุทรหายไปทวีปและเกาะต่างๆก็จะขยายตัวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างพื้นผิวโลกครั้งใหญ่สถานการณ์นี้อาจส่งผลร้ายแรงต่อสังคมมนุษย์ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์โดยสิ้นเชิงการขยายตัวของผืนดินอย่างกระทันหันจะส่งผลให้ผู้คนหลายล้านคนต้องอพยพเนื่องจากเมืองชายฝั่งและเมืองต่างๆจะถูกกลืนกินโดยดินแดนที่เพิ่มขึ้นการพัดถิ่นของผู้คนจะนำไปสู่ความไม่มั่นคงทางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองในขณะที่รัฐบาลต้องดิ้นรนเพื่อรับมือกับวิกฤตการหลั่งไหลเข้ามาของผู้ลี้ภัยจะสร้างความตึงเครียดให้กับทรัพยากรนำไปสู่ความขัดแย้งเรื่องที่ดินน้ำและอาหารก
การเพิ่มขึ้นของมวลที่ดินก็จะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการค้าและการพาณิชย์โลกเนื่องจากการหายไปของมหาสมุทรการค้าทางทะเลจึงกลายเป็นไปไม่ได้ซึ่งนำไปสู่การยกเครื่องห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกอย่างสมบูรณ์การไม่สามารถเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติเช่นน้ำมันและก๊าซอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่ออุตสาหกรรมต่างๆนำไปสู่การล่มสลายทางเศรษฐกิจในวงกว้างภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์จะเปลี่ยนไปเมื่อประเทศต่างๆดิ้นรนเพื่อปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงใหม่ข้อพิพาทชายแดนจะเกิดขึ้นในขณะที่ประเทศต่างๆต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงพื้นที่ผืนดินที่เพิ่งขยายตัวใหม่การเพิ่มขึ้นของลัทธิชาตินิยมและลัทธิกีดกันทางการค้าจะนำไปสู่ความขัดแย้งเรื่องทรัพยากรและทำให้ระเบียบโลกไม่มั่นคงอีกต่อไปการขาดการตอบสนองทั่วโลกที่เป็นเอกภาพต่อวิกฤตจะทำให้เกิดสุญญากาศทางอำนาจส่งผลให้กลุ่มหัวรุนแรงและระบอบเผด็จการเจริญรุ่งเรืองผลที่ตามมาด้านสิ่งแวดล้อมจากการเพิ่มขึ้นของมวลดินจะเป็นหายนะการสูญเสียมหาสมุทรจะนำไปสู่การล่มสลายของระบบนิเวศทางทะเลโดยสิ้นเชิงส่งผลให้สิ่งมีชีวิตหลายชนิดสูญพันธุ์ไปนับไม่ถ้วนการไม่มีมหาสมุทรยังจะส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศของโลกทำให้เกิดเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วและความผันผวนของอุณหภูมิที่คาดเดาไม่ได้การเพิ่มขึ้นของมวลดินยังนำไปสู่การอพยพของสัตว์หลายล้านตัวนำไปสู่วิกฤตความหลากหลายทางชีวภาพในโลกที่มหาสมุทรหายไปการค้นหาแหล่งน้ำจืดจะกลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์การขาดแคลนน้ำสะอาดจะนำไปสู่วิกฤตในสัดส่วนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อสุขภาพของมนุษย์เกษตรกรรมและอุตสาหกรรมการขาดแคลนน้ำจืดจะนำไปสู่ความขัดแย้งในการเข้าถึงทรัพยากรที่หายากนี้ประเทศและชุมชนต่างๆจะต่อสู้แย่งชิงแหล่งน้ำที่เหลืออยู่นำไปสู่ความตึงเครียดและความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับน้ำเพิ่มมากขึ้นการต่อสู้เพื่อควบคุมทรัพยากรน้ำจะกลายเป็นประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญโดยประเทศมหาอำนาจพยายามที่จะแสดงอำนาจเหนือประเทศที่อ่อนแอว่าวิกฤตการณ์ดังกล่าวยังส่งผลกระทบร้ายแรงต่อภาคเกษตรกรรมเนื่องจากพืชผลต้องการน้ำปริมาณมากในการเจริญเติบโตการขาดแคลนน้ำจืดจะนำไปสู่ความล้มเหลวของพืชผลความอดอยากและการขาดแคลนอาหารในวงกว้างผลกระทบทางเศรษฐกิจจากวิกฤตน้ำจะเป็นหายนะโดยอุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาน้ำต้องเผชิญกับการหยุดชะงักและความสูญเสียอย่างรุนแรงการแสวงหาน้ำจืดยังจะนำไปสู่การเพิ่มขึ้นของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับน้ำเช่นโรงกลั่นน้ำทะเลและโรงงานรีไซเคิลน้ำอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีเหล่านี้จะมีราคาแพงและใช้พลังงานมากซึ่งจะทำให้ทรัพยากรของโลกตึงเครียดมากขึ้นการแข่งขันแย่งชิงน้ำจืดยังจะนำไปสู่การวิจัยและพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับน้ำเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรแสวงหาวิธีการใหม่ๆที่เป็นนวัตกรรมในการควบคุมและอนุรักษ์น้ำผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์จะมีในสำคัญเนื่องจากการขาดแคลนน้ำสะอาดจะนำไปสู่การแพร่กระจายของโรคที่เกิดจากน้ำการขาดแคลนน้ำที่เพิ่มขึ้นยังนำไปสู่ภาวะทุพพโภชนาการที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากผู้คนประสบปัญหาในการเข้าถึงน้ำสะอาดสำหรับดื่มและปรุงอาหารวิกฤตการด้านสุขภาพจะรุนแรงขึ้นเนื่องจากการไม่สามารถเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกด้านสุขอนามัยและสุขอนามัยซึ่งนำไปสู่ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขที่สำคัญการหายไปของมหาสมุทรยังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยการสูญเสียระบบนิเวศทางทะเลจะนำไปสู่การล่มสลายของความหลากหลายทางชีวภาพโดยสัตว์หลายชนิดกำลังเผชิญกับการสูญพันธุ์การไม่มีมหาสมุทรยังจะส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศของโลกทำให้เกิดเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วและความผันผวนของอุณหภูมิที่คาดเดาไม่ได้การไม่มีมหาสมุทรจะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อรูปแบบสภาพอากาศทั่วโลกมหาสมุทรมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสภาพอากาศและระบบสภาพอากาศของโลกและการกำจัดพวกมันออกไปจะทำให้เกิดสุญญากาศพลังงานที่จะรบกวนความสมดุลอันละเอียดอ่อนของชั้นบรรยากาศผลกระทบที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งจากการหายไปของมหาสมุทรคือการหยุดชะงักของสายพานลำเลียงทั่วโลกซึ่งเป็นระบบกระแสน้ำในมหาสมุทรที่ช่วยควบคุมสภาพอากาศของโลกสายพานลำเลียงถูกขับเคลื่อนโดยการจมของน้ำเย็นเค็มในบริเวณขั้วโลกและการเพิ่มขึ้นของน้ำอุ่นและสดกว่าในบริเวณเส้นศูนย์สูตรกระบวนการนี้ช่วยกระจายความร้อนและสารอาหารไปทั่วโลกซึ่งส่งผลต่อรูปแบบสภาพอากาศและภูมิอากาศหากไม่มีมหาสมุทรสายพานลำเลียงทั่วโลกจะหยุดทำงานนำไปสู่รูปแบบสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้และรุนแรงการขาดอิทธิพลของมหาสมุทรจะทำให้รูปแบบการไหลเวียนของชั้นบรรยากาศวุ่นวายมากขึ้นนำไปสู่พายุความแห้งแล้งและคลื่นความร้อนที่เกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงมากขึ้นการไม่มีมหาสมุทรจะส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิของโลกด้วยเนื่องจากมหาสมุทรช่วยควบคุมสภาพอากาศของโลกโดยการดูดซับและกักเก็บความร้อนหากไม่มีมหาสมุทรอุณหภูมิของงอโลก
ก็จะผันผวนอย่างรุนแรงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่รุนแรงระหว่างกลางวันและกลางคืนและระหว่างฤดูร้อนและฤดูหนาวสิ่งนี้จะส่งผลกระทบร้ายแรงต่อภาคเกษตรกรรมเนื่องจากพืชผลจะต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ไม่อาจคาดเดาได้การสูญเสียมหาสมุทรยังส่งผลให้ความชื้นในบรรยากาศลดลงอย่างมากเนื่องจากมหาสมุทรเป็นแหล่งการระเหยที่สำคัญสิ่งนี้จะนำไปสู่ความแห้งแล้งและการขาดแคลนน้ำในวงกว้างส่งผลให้รูปแบบสภาพอากาศที่รุนแรงอยู่แล้วรุนแรงขึ้นการสูญเสียมหาสมุทรอย่างกระทันหันอาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเมืองชายฝั่งทะเลซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนหลายล้านคนและเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมที่สำคัญน้ำท่วมเมืองชายฝั่งจะเป็นหายนาเนื่องจากการขาดแคลนน้ำทะเลจะทำให้แผ่นดินสูงขึ้นและเมืองต่างๆจะถูกน้ำท่วมน้ำท่วมจะรุนแรงเป็นพิเศษในเมืองที่มีพื้นที่สูงต่ำเช่นไมอามี่นิวออร์ลีนและมุมไบเมืองเหล่านี้จะจมอยู่ใต้น้ำโดยสิ้นเชิงทำให้ผู้คนหลายล้านคนต้องพลัดถิ่นและก่อให้เกิดการทำลายล้างอย่างกว้างขวางน้ำท่วมยังสร้างความเสียหายอย่างสำคัญต่อโครงสร้างพื้นฐานรวมถึงถนนอาคารและสาธารณูปโภคการละทิ้งเมืองชายฝั่งจะถือเป็นการถูกบังคับให้อพยพเนื่องจากผู้คนจะถูกบังคับให้ออกจากบ้านและย้ายไปยังที่สูงนี่จะเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบเพราะพวกเขาจะต้องทิ้งบ้านธุรกิจและชุมชนไว้เบื้องหลังการอพยพจะสร้างความตึงเครียดอย่างมากต่อทรัพยากรเนื่องจากผู้คนต้องการอาหารน้ำที่พักพิงและการรักษาพยาบาลผลกระทบต่อเศรษฐกิจจะมีนัยสำคัญเนื่องจากเมืองชายฝั่งเป็นศูนย์กลางการค้าและการพาณิชย์ที่สำคัญการสูญเสียเมืองเหล่านี้จะกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกและก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจในวงกว้างอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นกันเนื่องจากสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมหลายแห่งตั้งอยู่ในเมืองชายฝั่งทะเลการละทิ้งเมืองชายฝั่งจะมีผลกระทบอย่างมากต่อสิ่งแวดล้อมเช่นการน้ำท่วมเมืองจะนำไปสู่การปล่อยมลพิษและสารพิษปนเปื้อนในน้ำและดินการสูญเสียระบบนิเวศชายฝั่งยังส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความหลากหลายทางชีวภาพเนื่องจากสิ่งมีชีวิตหลายชนิดต้องอาศัยระบบนิเวศเหล่านี้เพื่อความอยู่รอดการระเหยของมหาสมุทรจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและระบบนิเวศในภูมิภาคอย่างมากกระแสน้ำในมหาสมุทรมีบทบาทสำคัญในการควบคุมสภาพอากาศของโลกโดยการถ่ายเทความร้อนและสารอาหารจากภูมิภาคหนึ่งไปยังอีกภูมิภาคหนึ่งตัวอย่างเช่นกระแสน้ำกัลฟ์สตรีมนำความอบอุ่นมาสู่ซีกโลกเหนือในขณะที่กระแสน้ำแคลิฟอร์เนียนำความเย็นมาสู่ชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือหากไม่มีมหาสมุทรการไหลเวียนของกระแสน้ำในมหาสมุทรก็จะหยุดชะงักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในสภาพอากาศในภูมิภาคการขาดน้ำทะเลจะทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างมากในพื้นที่ที่ต้องอาศัยความอบอุ่นจากกระแสน้ำในมหาสมุทรซึ่งจะส่งผลให้เกิดฤดูหนาวที่รุนแรงขึ้นและฤดูร้อนที่เย็นลงทำให้เป็นการยากที่สัตว์บางชนิดจะอยู่รอดได้การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำในมหาสมุทรก็จะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อระบบนิเวศทางทะเลด้วยสัตว์หลายชนิดอาศัยสารอาหารและแหล่งอาหารที่มาจากกระแสน้ำในมหาสมุทรหากไม่มีกระแสน้ำเหล่านี้ระบบนิเวศก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากส่งผลให้สิ่งมีชีวิตหลายชนิดเสื่อมถอยหรือสูญพันธุ์การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำในมหาสมุทรก็จะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมของมนุษย์ด้วยตัวอย่างเช่นการสูญเสียกระแสน้ำกัลฟ์สตรีมจะทำให้เรือเดินเรือในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือได้ยากในขณะที่การสูญเสียกระแสน้ำแคลิฟอร์เนียจะส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมประมงบนชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือการหายไปของมหาสมุทรจะส่งผลกระทบแรงต่ออุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาทรัพยากรทางทะเลอุตสาหกรรมประมงซึ่งเป็นแหล่งอาหารและความเป็นอยู่ของผู้คนหลายล้านคนทั่วโลกจะต้องถูกทำลายล้างการขาดปลาและอาหารทะเลอื่นๆจะนำไปสู่การขาดแคลนอาหารและการสูญเสียทางเศรษฐกิจของชุมชนประมงอุตสาหกรรมการขนส่งซึ่งอาศัยมหาสมุทรในการขนส่งก็จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นการไม่มีมหาสมุทรจะทำให้เรือไม่สามารถเดินเรือและขนส่งสินค้าได้นำไปสู่การล่มสลายของอุตสาหกรรมโดยสิ้นเชิงสิ่งนี้จะมีผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อการค้าและการพาณิชย์ระดับโลกเช่นเดียวกับชุมชนที่ต้องพึ่งพาการขนส่งเพื่อการดำรงชีวิตการท่องเที่ยวซึ่งเป็นอุตสาหกรรมสำคัญอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่อาศัยมหาสมุทรและก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นกันการสูญเสียชายหาดแนวปะการังและสถานที่ท่องเที่ยวทางทะเลอื่นๆจะทำให้การท่องเที่ยวลดลงทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจสำหรับชุมชนที่พึ่งพาการท่องเที่ยวในการดำรงชีวิตนอกจากผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจแล้วการสูญเสียเศรษฐกิจทางทะเลยังส่งผลกระทบทางอ้อมด้วยตัวอย่างเช่นการสูญเสียมหาสมุทรจะส่งผลให้อุปทานอาหารทั่วโลกลดลงเนื่องจากพืชผลและปศุสัตว์จำนวนมากต้องพึ่งพาน้ำและสารอาหารจากมหาสมุทรสิ่งนี้จ
จะนำไปสู่การขาดแคลนอาหารและการเพิ่มขึ้นของราคาซึ่งจะมีผลกระทบกระเพื่อมทั่วทั้งเศรษฐกิจนอกจากนี้การสูญเสียเศรษฐกิจทางทะเลยังจะมีผลกระทบทางสังคมและวัฒนธรรมด้วยชุมชนหลายแห่งพึ่งพามหาสมุทรเพื่อเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและสังคมและการสูญเสียอุตสาหกรรมเหล่านี้จะนำไปสู่การลดลงของมรดกทางวัฒนธรรมและความสามัคคีทางสังคมการสูญเสียมหาสมุทรจะเป็นเหตุการณ์ร้ายแรงที่จะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อความเป็นอยู่ที่ดีทางจิตใจของมนุษยชาติมหาสมุทรเป็นส่วนสำคัญของชีวิตมนุษย์มานานหลายศตวรรษโดยเป็นแหล่งอาหารการคมนาคมและกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจความคิดเรื่องโลกที่ไม่มีมหาสมุทรนั้นแทบจะจินตนาการไม่ออกและผลกระทบทางจิตวิทยาของเหตุการณ์ดังกล่าวจะยิ่งใหญ่มากความรู้สึกของการสูญเสียและความเศร้าโศกการสูญเสียมหาสมุทรจะทำให้เกิดความรู้สึกสูญเสียและความเศร้าโศกในผู้คนทั่วโลกมหาสมุทรเป็นสัญลักษณ์ของโลกธรรมชาติและเป็นตัวแทนของความเชื่อมโยงกับความกว้างใหญ่และความลึกลับของจักรวาลการสูญเสียการเชื่อมต่อนี้จะทำให้ผู้คนรู้สึกขาดการเชื่อมต่อและสับสนราวกับว่าส่วนหนึ่งของตัวตนของพวกเขาถูกพรากไปความรู้สึกสูญเสียจะทวีความรุนแรงมากขึ้นด้วยความจริงที่ว่ามหาสมุทรไม่ได้เป็นเพียงแหล่งอาหารและทรัพยากรแต่ยังเป็นแหล่งของแรงบันดาลใจการพักผ่อนหย่อนใจและการพักผ่อนด้วยผู้คนจะรู้สึกสูญเสียอย่างลึกซึ้งต่อกิจกรรมและประสบการณ์ต่างๆที่มหาสมุทรมอบให้เช่นการว่ายน้ำโต้คลื่นตกปลาและพายเรือความสับสนและความสับสนการสูญเสียมหาสมุทรยังจะนำไปสู่ความรู้สึกสับสนและสับสนมหาสมุทรเป็นส่วนพื้นฐานในการทำความเข้าใจโลกและตำแหน่งของเราในโลกนี้หากไม่มีมหาสมุทรผู้คนคงประสบปัญหาในการทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมและบทบาทของตนในโลกนี้การสูญเสียมหาสมุทรยังทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอนาคตและชะตากรรมของมนุษยชาติผู้คนคงสงสัยว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือเหตุการณ์อื่นที่อาจนำไปสู่การสูญเสียทรัพยากรที่สำคัญอื่นๆทำให้พวกเขารู้สึกไม่แน่นอนและวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตความสิ้นหวังและการทำอะไรไม่ถูกการสูญเสียมหาสมุทรอาจนำไปสู่ความรู้สึกสิ้นหวังและสิ้นหวังภัยพิบัติขนาดมหึมานี้จะทำให้ผู้คนรู้สึกหนักใจและไม่มีพลังที่จะทำอะไรกับมันได้ความจริงที่ว่ามหาสมุทรเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศของโลกและการดำรงชีวิตของผู้คนหลายล้านคนจะทำให้การสูญเสียเสียหายหนักยิ่งขึ้นผู้คนจะรู้สึกถึงความอยุติธรรมและไม่ยุติธรรมเนื่องจากการสูญเสียมหาสมุทรจะเป็นผลมาจากกิจกรรมของมนุษย์เช่นมลพิษและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งอยู่นอกเหนือการควบคุมของพวกเขาความรู้สึกร้ายพลังนี้จะนำไปสู่ความรู้สึกสิ้นหวังและสิ้นหวังในขณะที่ผู้คนพยายามดิ้นรนเพื่อรับมือกับขนาดของภัยพิบัติการสูญเสียมหาสมุทรจะมีผลกระทบทางจิตวิทยาอย่างลึกซึ้งต่อมนุษยชาติความรู้สึกสูญเสียสับสนและความสิ้นหวังจะรุนแรงและแพร่หลายในขณะที่ผู้คนต้องดิ้นรนเพื่อรับมือกับขนาดของภัยพิบัติการสูญเสียมหาสมุทรจะเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจซึ่งจะทิ้งรอยแผลเป็นที่คงอยู่ไว้ในจิตใจของมนุษยชาติและจะต้องอาศัยความพยายามร่วมกันเพื่อช่วยให้ผู้คนรับมือกับผลที่ตามมาจำเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องดำเนินการทันทีเพื่อป้องกันการสูญเสียมหาสมุทรโดยการแก้ปัญหาต้นตอของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและมลภาวะด้วยการดูแลโลกของเราเราจึงสามารถรับประกันสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษยชาติในระยะยาวและป้องกันผลกระทบร้ายแรงทางจิตใจของโลกที่ไม่มีมหาสมุทรการค้นหาวิธีแก้ปัญหาเมื่อเผชิญกับสถานการณ์หายนะของโลกที่ไม่มีมหาสมุทรมนุษยชาติจะถูกบังคับให้รวมตัวกันเพื่อค้นหาวิธีแก้ปัญหาการสูญเสียมหาสมุทรจะเป็นวิกฤตระดับโลกที่ต้องได้รับการตอบสนองจากทั่วโลกรัฐบาลนักวิทยาศาสตร์นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและผู้นำในอุตสาหกรรมจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อค้นหาวิธีฟื้นฟูมหาสมุทรและรักษาอนาคตของโลกของเราการค้นหาแนวทางแก้ไขน่าจะเกี่ยวข้องกับแนวทางที่หลากหลายซึ่งระบุถึงสาเหตุที่แท้จริงของความเสื่อมโทรมของมหาสมุทรซึ่งอาจรวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสาเหตุหลักประการหนึ่งของความเสื่อมโทรมของมหาสมุทรคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศซึ่งมีสาเหตุมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเช่นคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนการลดการปล่อยก๊าซเหล่านี้จะช่วยชะลออัตราการเป็นกรดและภาวะโลกร้อนในมหาสมุทรทำให้ระบบนิเวศทางทะเลมีโอกาสที่จะฟื้นตัวการดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติในการประมงอย่างยั่งยืนการทำประมงมากเกินไปและแนวทางปฏิบัติในการประมงแบบทำลายล้างทำให้จำนวนปลาลดลงและทำให้ระบบนิเวศทางทะเลเสียหายการใช้แนวทางปฏิบัติในการประมงอย่างยั่งยืนเช่นขีดจำกัดการจับและพื้นที่คุ้มครองทางทะเลจะช่วยปกป้องประชากรปลาและช่วยให้ระบบนิเวศทางทะเลฟื้นตัวได้การลดมลพิษจากการไหลบ่าทางการเกษตรน้ำเสียและกิจกรรมทางอุตสาหกรรม
ทำให้เกิดมลพิษในมหาสมุทรและระบบนิเวศทางทะเลเสียหายการลดมลพิษจะช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำและลดปริมาณสารเคมีและพลาสติกที่เป็นอันตรายในมหาสมุทรการปกป้องระบบนิเวศชายฝั่งระบบนิเวศชายฝั่งเช่นป่าชายเลนและแนวปะการังเป็นที่อยู่อาศัยที่สำคัญสำหรับสัตว์ทะเลหลายชนิดการปกป้องระบบนิเวศเหล่านี้จะช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพและสนับสนุนการฟื้นตัวของระบบนิเวศทางทะเลการสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนจากมหาสมุทรแหล่งพลังงานหมุนเวียนจากมหาสมุทรเช่นลมนอกชายฝั่งและพลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลงสามารถช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลและลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือการเลี้ยงปลาสามารถเป็นแหล่งอาหารทะเลที่ยั่งยืนแต่ก็อาจส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมได้เช่นกันการส่งเสริมแนวทางปฏิบัติในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนเช่นการใช้อาหารที่ยั่งยืนและการลดการใช้ยาปฏิชีวนะจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำการสนับสนุนความพยายามในการอนุรักษ์มหาสมุทรการสนับสนุนความพยายามในการอนุรักษ์มหาสมุทรเช่นการปกป้องพื้นที่คุ้มครองทางทะเลและการสนับสนุนโครงการวิจัยและการติดตามจะช่วยรักษาสุขภาพของมหาสมุทรและปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลนอกเหนือจากมาตรการเหล่านี้แล้วยังมีแนวโน้มที่จะมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆที่สามารถช่วยฟื้นฟูมหาสมุทรได้ซึ่งอาจรวมถึงการพัฒนาวิธีการใหม่ในการทำความสะอาดมลพิษในมหาสมุทรการพัฒนาวิธีการใหม่ในการทำความสะอาดมลพิษในมหาสมุทรเช่นการใช้นาโนเทคโนโลยีหรือปัญญาประดิษฐ์สามารถช่วยกำจัดสารเคมีและพลาสติกที่เป็นอันตรายออกจากมหาสมุทรได้การสร้างแนวปะการังเทียมการสร้างแนวปะการังเทียมสามารถช่วยสร้างที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลและสนับสนุนการฟื้นฟูระบบนิเวศที่เสียหายการพัฒนาอุตสาหกรรมในมหาสมุทรที่ยั่งยืนการพัฒนาอุตสาหกรรมในมหาสมุทรที่ยั่งยืนเช่นลมนอกชายฝั่งและพลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลงสามารถช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆสนับสนุนการวิจัยและการศึกษาในมหาสมุทรการสนับสนุนการวิจัยและการศึกษาในมหาสมุทรสามารถช่วยปรับปรุงความเข้าใจของเราเกี่ยวกับมหาสมุทรและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆที่สามารถช่วยฟื้นฟูและปกป้องมหาสมุทรโดยรวมแล้วการค้นหาแนวทางแก้ไขวิกฤตของโลกที่ไม่มีมหาสมุทรจะต้องอาศัยแนวทางที่มีการประสานงานและหลากหลายแง่มุมเพื่อจัดการกับสาเหตุที่แท้จริงของการเสื่อมโทรมของมหาสมุทรและส่งเสริมแนวทางปฏิบัติและเทคโนโลยีที่ยั่งยืนมันก็จะต้องการ